ถูกไปไหมแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมปล่อยแจ็ค กริลิชออกจากทีมทันทีหากมีข้อเสนอระดับ40 ล้านปอนด์เข้ามาหลังเจ้าตัวไม่มีชื่อในทีมชุดลุยศึกสโมสรโลก 2025 กลางเดือนนี้และสถานะกับทีมเริ่มชัดเจนว่าหมดอนาคตแน่นอน BBC รายงานว่ากริลิชยอมรับการตัดสินใจของสโมสรด้วยความเข้าใจและตอนนี้เจ้าตัวต้องการย้ายทีมแบบถาวรเท่านั้นไม่สนใจดีลยืมตัวแม้จะยังเหลือสัญญาถึงปี 2027 พร้อมค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์สื่ออังกฤษหลายสำนักเผยตรงกันว่าซิตี้ยินดีปล่อยในราคาเพียง40 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งถือว่ายอมขายขาดทุนจากตอนที่ทุ่ม100 ล้านปอนด์คว้ามาจากแอสตันวิลล่าเมื่อปี 2021 ถ้าชอบก็กดถูกใจกดแชร์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆขอบคุณครับ